อันนี้จะเป็นเมนูนะคะตำไทยนะคะตำไทยของที่ร้านนะคะก็จะใส่เป็นพริกสดเลยนะคะโอเคแล้วก็กระเทียมแล้วก็ผงนัวเลยค่ะก็ตำเลยตำให้แหลกเลยค่ะแล้วก็ตามด้วยถั่วฝักยาวนะคะแล้วก็มะนาวค่ะบีบลงไปเลยน้ำปลานะคะน้ำมะนาวอีกนิดนึงนี่นะคะแล้วก็ตำเลยค่ะตามด้วยน้ำเชื่อมนะคะสูตรของทางร้านนะคะน้ำเชื่อมแล้วก็ใส่มะละกอลงไปเลยค่ะแล้วก็ถั่วนะคะถั่วของเราจะคั่วเองนะคะเพื่อความหอมนะคะเราจะไม่ซื้อนะคะแล้วก็กุ้งแห้งค่ะตามเลยค่ะแล้วใส่จานได้เลยค่ะอันนี้จะเป็นเมนูตำไทยนะคะของที่ร้านราคา50 บาทนะคะต่อไปนะคะจะเป็นเมนูตำปูปลาร้าของที่ร้านนะคะที่ร้านนะคะจะใส่เป็นพริกสดนะคะกับพริกแห้งนะคะตำไปเลยนะคะเพื่อนๆก็สามารถบอกได้นะคะถ้ามาที่ร้านนะคะว่าจะเอาเผ็ดน้อยหรือเผ็ดมากนะคะสั่งได้เลยแล้วก็ก็ใส่มะเขือเทศนะคะไปใส่ถั่วฝักยาวค่ะแล้วก็ตามด้วยมะนาวนะคะน้ำปลาร้าค่ะแล้วก็น้ำมะนาวค่ะก็น้ำเชื่อมนะคะตามเลยนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นปูนะคะทางร้านเราจะใส่เป็นปูจืดนะคะอันนี้จะเป็นเมนูตำปูปลาร้าของที่ร้านเรานะคะราคา50 บาทค่ะค่ะอันนี้จะเป็นเมนูผัดกะเพรานะคะอันดับแรกเลยนะคะเราก็ใส่น้ำมันลงไปก่อนนะคะรอน้ำมันให้ร้อนสักครู่นะคะก็ใส่พริกไปเลยค่ะพริกกับกระเทียมนะคะเคี่ยวให้หอมๆเลยก็ใส่เนื้อสัตว์ลงไปเลยค่ะ